มาชมไซหมอกยามเช้ากันค่ะบรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ เย็นกำลังดีเลยค่ะนี่เดี๋ยวจะพามาชมแสงพระอาทิตย์นะคะนี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะสวยมากเลยค่ะบรรยากาศดีๆเลยค่ะเก็บเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ